ตึ้งตึ้งตึ้งเคาะตึ้งตึ้งเจ้านายครับน่าสนุกสุขจังเลยผมมีความสุขฉันกำลังเป็นอีกนะฉันกำเฮ้ยว่าไงอากาศสดชื่นจังนี่โต๊ะครับทำอะไรอยู่เนาะไม่พอพอแล้วนี่หว่าโอเคเราได้แล้วเราต้องสร้างโกเลมโอเคครบแล้วนี่แน่จึ๊บโอ้ยรู้สินะอาจจะไม่ใช่โกเลมก็ได้ฉันมาอ่านหนังสือของพ่อมานะเห็นบอกว่ามันชื่อโกเลมน่ะชิบจงใส่นี่ก็ไปเสร็จแล้วอ้าวจิ๊บนายคือใครน่ะฉันคือโกเลมนะสิว้าวสุดยอดมันเป็นจริงคืออย่ามองฉันแบบนั้นได้ไหมเพื่อนช่วยด้วยอ่ะมันกำลังจะจานได้เลยโอ้ยอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยแกใส่ฉันแน่โอ้ยที่จะเฝ้าเจ้านายเองเจ้านายไม่ต้องห่วงเราไปสบายนะบ้านแห่งซอมบี้แกตายอยากกินเลือดมนุษย์เหลือเกินว้าเช่แกมาบุกบ้านฉันเหรอตายซะตายกันให้หมดทำไรไม่มีใครทำไรเจ้านายฉันได้ฉันจะปกป้องเขาเนี่ยแกน้อยแน่จะสู้กับฉันกันเหรอไม่มีทางไปซะหัวจงขาดฉันเก่งนะโอ้เจ้านายแกตายแน่ไม่จริงไม่โกเลมเจ้านายช่วยฉันด้วยเจ้านายไม่เจ้านายโกเลมขอบใจที่ทำนะทุกอย่างสำหรับตอนนี้ก็ลาก่อนนะฉันจะไม่ไหวแล้วเจ้านายลาก่อนฝากงานดูแลบ้านด้วยนะลาก่อนเจ้านายโอเคก็สนุกไหมครับการ์ตูนนี้นะฮะก็ผมเป็นคนแต่งขึ้นมาเองฮะก็ผมได้มาจากคนนี้นะครับนี่ชื่ออะไรเนาะไม่รู้เหมือนกันนะก็เล่นเพื่อนรักโอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะครับโอเคสำหรับใครที่อยากให้ผมพากย์คลิปอะไรก็อย่าลืมนะคอมเมนต์นะโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย